ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุรพลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Founding Natural Dog Food นั่นเองสวัสดีครับพี่สุรพลครับทำไมถึงเริ่มต้นมาทำเป็นอาหารน้องหมาล่ะครับเราจะทำเรื่องของสแน็คครับของกินเล่นของน้องหมาครับอ๋อไม่ได้เป็นอาหารหมาโดยตรงครับแค่ให้เวลาหมาทำถูกแล้วให้รางวัลอ๋อก็คือเป็นของทานเล่นใช่เหมือนขนมของน้องหมาครับใช่ไหมครับอันนี้เริ่มต้นความเป็นมาไงครับคือปกติเนี่ยเราจะดูมีแต่อาหารเม็ดครับเราก็เลยทำอาหารสุขภาพหมา โดยการใช้สับปะรดครับมะละกอครับแล้วก็แครอทครับมาพันเนื้อไก่ก็คือเป็นอาหารทานเล่นที่เพื่อสุขภาพน้องหมาด้วยใช่ครับ เริ่มต้นทำมานานหรือยังครับทำมาได้2 ปีแล้วครับ2 ปีแล้วครับปกติเวลาทำการตลาดขายที่ไหนครับปกติเราจะขายให้เทรดอ๋อคือหมายความว่ามีคนมารับไปขายต่อ ใช่ แล้วตอนนี้เข้าร่วมโครงการกับ Village E-commerce ครับก็มีการทำออนไลน์ขึ้นมาหรือยังครับทำมาแล้วครับก็เริ่มทำแล้ว เริ่มทำแล้วครับได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับก็น่าจะกว้างขึ้นกว่าส่งกับเพจนะเพราะมันจะหลากหลายขึ้นลูกค้าก็จะมองเห็นตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นก็มีการขายทางออนไลน์ด้วยครับลูกค้าเข้ามาก็รู้จักกับแบรนด์นี้มากขึ้นครับยอดขายเพิ่มขึ้นไหมครับขึ้นมาประมาณ 30%ครับ 30%เลยครับใช้เวลานานไหมของเราใช้อยู่ประมาณครึ่งปีครับครึ่งปีกับการทำตลาดออนไลน์ครับระหว่างที่ขายกับเทรดแล้วเริ่มที่จะมาทำออนไลน์ครับปรับตัวยากไหมครับมันก็มีนิดนึงครับปรับตัวยังไงฮะทำตลาดออนไลน์นี่มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาแต่มันก็ไวกว่าลูกค้าที่จะเห็นผลิตภัณฑ์เราเขาก็ต้องทดลองไปก่อนแต่พอทำไปแล้วครึ่งปีประสบความสำเร็จครับมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างไหมครับตอนนี้เราก็จะทำเรื่องผักครับเรื่องผักใช่ก็คือไม่มีเนื้อไก่เข้ามาเป็นส่วนผสมและทำเป็นผักเลยตอนนี้ก็มีครับเพราะว่าน้องหมายังต้องกินแต่ว่าเพิ่มส่วนผสมในการมีผักเข้ามามากขึ้นตอนนี้เราก็จะทำมันฝรั่งครับบดแล้วก็เอามาใช้กับเนื้อไก่ผสมกับเนื้อไก่ใช่เป็นสูตรใหม่เพราะของเราทำพวกเนื้อหมูไม่ได้เพราะมันไม่ผ่านฮาลาลเราต้องทำเนื้อไก่เป็นหลักเพราะเนื้อวัวเรามาแปรรูปตัวนี้ไม่ได้เพราะราคามันแพงพูดถึงความรู้สึกบ้างว่าได้เข้ามาร่วมโครงการ Village E-commerce ตอนนี้พัฒนาต่อยอดธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยดีรู้สึกไงบ้างครับเพราะทำให้ตลาดมันกว้างขึ้นเพิ่มยอดขายด้วยลูกค้าก็รู้จักมากขึ้นรู้จักเยอะขึ้นครับสุดท้ายนี้นะครับผม ก็อยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการรายใหม่ๆที่กำลังเข้ามาสู่โครงการ Village E-commerce เขาจะได้อะไรจากโครงการนี้กลับไปบ้างครับเราเข้ามาใหม่ๆเราก็คือถามว่ามันลำบากไหมมันก็ลำบากนิดนึงแต่ถ้าเราทำได้ไปสักพักถ้าลูกค้าเขาไอ้นี่มันก็จะไปโดยอัตโนมัติครับมันก็จะไปเรื่อยๆของมันแค่เปิดใจแล้วก็เข้ามาลองทำดูปรับตัวนิดหน่อยสุดท้ายแล้วผลตอบรับก็ดีวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ